ดูนะครับดูขณะนี้เวลานี้นะครับดูความวุ่นวายของทะเลนะครับดูว่าคลื่นมันเพิ่มตอนนี้กำลังข้ามายังเต็มทีนะครับนี่พายุยังไม่เข้าที่นะครับพายุยังไม่เข้าที่แต่ว่าคลื่นลมมาก่อนนะครับดูว่าน่ากลัวไหมนะครับดูว่าน่ากลัวไหมอันนี้ผมได้พี่น้องได้ดูกันคนที่ไม่เป็นคนไม่เคยเห็นนะครับดูนะครับดูว่าคนเลี้ยงไอ้ลูกลั่นได้เราลูกลั่นดูลั่งได้ฟังนะครับ